PPT Channel ครับที่อยู่ในมือผมนะครับ Endgame Gear XM2 4K V2 ชื่อโคตรยาวเลยเมาส์ตัวนี้ครับเป็นต้นตำรับของเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งทุกตัวในโลกนะครับตัวนี้คือจากประสบการณ์ของผมนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่เขาคิดค้นรูปทรงนี้มาแล้วก็ตัวนี้ครับออกเป็นเวอร์ชัน V2 แล้วคือเวอร์ชัน2แล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็เทคโนโลยีอะไรต่างๆยังคงความเป็นสุดยอดเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนเดิมครับแล้วก็แน่นอนครับแบรนด์ Endgame Gear เนี่ยเขาเป็นแบรนด์จากเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นวิศวกรเขาจะเก่งมากเมาส์ตัวนี้ครับเขาจะมีค่า Click Latency ที่ต่ำที่สุดในโลกครับพูดง่ายๆคือคลิกแล้วทำงานทันทีทำงานไวโคตรเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญในคลิปนี้ที่ผมอยากจะเล่าก็คือทรงหน้าต่ำท้ายโด่งเลยแหละซึ่งมันเป็นทรงที่ผมชอบมากๆแล้วก็ XM ผมใช้มาทุกเวอร์ชันแล้วคลิปวันนี้จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรูปทรงนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิว Endgame Gear XM2 4K V2 ครับชื่อยาวจริงความประทับใจแรกเลยคือเรื่องของกล่องครับกล่องเขาดูดีมากนะครับด้านหน้ารูปตัวเมาส์ด้านหลังเป็นสเปคคร่าวๆนะครับแล้วก็ถอดกระดาษตรงนี้ออกมานะครับก็จะเจอกับกล่องนะครับเป็นกล่องผ้าหน่อยนะครับนั่นแหละเหมาะสำหรับการพกพาไปเล่นข้างนอกมากแล้วก็นี่คือหน้าตาของตัวเมาส์ครับซึ่งแบรนด์ Endgame Gear นะครับนำเข้าโดยร้าน Big Penguin นะครับ Big Penguin เนี่ยรู้สึกจะมีหลายแบรนด์มากๆตอนนี้ก็มี Endgame Gear นะครับทาง XM2 แล้วก็ OP1 นะครับก็มีทั้งเวอร์ชันมีสายแล้วก็ไร้สายเลยนะครับก็จะมีอยู่2สีครับคือดำแล้วก็สีขาวตัวนี้ครับโคตรคลีนโคตรสวยเลยเพื่อนๆเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งต้นตำรับตัวพ่อนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีสายเคเบิลซึ่งอันนี้สายผมชอบมากสายตัวนี้สามารถเสียบเล่นได้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีความเป็นหัวเชิดอะเพื่อนๆลองดูดิเวลาเราเสียบชาร์จใช่ไหมหัวมันจะเชิดอย่างนี้เว้ยมันก็จะตัวสายมันก็จะไม่รัดกับแผ่นรองเมาส์ก็จะดีมากตัวรับครับอันนี้รองรับพื้นเรทสูงสุดที่ 4,000 นะครับแล้วก็ฟีดผืนใหญ่ครับก็น่าจะเป็นฟีดคอนโทรลแหละนะครับซึ่งค่าจากโรงงานเขาจะเป็นฟีดเส้นเล็กนะครับก็ใครอยากได้ความคอนโทรลเพิ่มมากขึ้นก็มาเปลี่ยนเป็นฟีดใหญ่แล้วกัน V2 ตัวนี้นะครับรู้สึกว่าจะเบากว่าตัวแรกนิดเดียวเองถือว่าเท่าๆกันแล้วกันนะครับซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 60.4 ครับซึ่งถามว่า 60.4 ในปี 2025 นี้ก็ไม่ใช่เมาส์เบานะครับแต่ก็ไม่ใช่เมาส์หนักนะครับเพราะว่าจุดเด่นของเมาส์ตัวนี้มันคือความมั่นคงความสมดุลนะครับการที่ไม่ได้ทำเมาส์เบาเกินไปมันก็จะได้เรื่องของความมั่นคงมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องของความมั่นคงอ่ะมันเหมาะกับเกมแนว Tactical Shooter อยู่แล้วนะผมขอชั่งอีก2ตัวนะตัวนี้ Mercury Ultra นะครับน้ำหนักอยู่ที่ราวๆ 45.2 นะครับแล้วก็ Lamsu Atlantis นะครับตัวแรกนะครับเป็นตัวไซส์ใหญ่เนาะอยู่ที่ประมาณ 55.1 นะครับก็นั่นแหละEndgame Gear หนักที่สุดนะครับแต่ก็จะได้เรื่องของความมั่นคงมากที่สุดเรื่องของรูปทรงครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งจ๋าๆเลยนะครับตามความเข้าใจของผมนะครับเจ้า XM เนี่ยน่าจะเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งตัวแรกๆที่ผมเคยใช้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งตัวแรกของโลกหรือเปล่านะแต่จากความจำของผมจากประสบการณ์ของผมนะเจ้าเนี่ยแหละน่าจะเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งตัวแรกๆเลยนะครับเพราะว่าผมรู้จักหน้าต่ำท้ายโด่งตัวแรกก็คือเจ้า XM ตัวนี้แหละนะครับตั้งแต่เวอร์ชันมีสายแล้วจุดเด่นของหน้าต่ำท้ายโด่งเลยคือมันเป็นเมาส์ที่เหมาะกับการจับแบบคอกริปมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราจับคอเราก็จะหนีบตัวเมาส์จิกตัวเมาส์ประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็ด้วยความที่ส่วนโค้งตรงเนี้ยมันจะสอดรับกับนิ้วโป้งเรามากเลยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเวลาแนบนิ้วโป้งไปจะแนบได้สนิทมากเลยแล้วก็ส่วนบริเวณตรงเนี้ยครับนูนๆตรงเนี้ยนะครับท้ายโด่งก็คือท้ายมันจะนูนโด่งนะครับมันจะสัมผัสกับอุ้งมือของเราได้ดีมากซัพพอร์ตอุ้งมือเราได้ดีมากนะครับคนที่เป็นสายคอจ๋าๆน่าจะชอบรูปทรงประมาณนี้มากนะครับแล้วก็ด้วยไซส์ของเขานะครับยาวประมาณ122มิลมันไม่ใช่เมาส์เล็กนะสำหรับผมถือว่าเมาส์ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ด้วยความกว้างของเขาเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลยพื้นผิวผมรู้สึกว่าทำโคตรดีเลยมันเป็นพื้นผิวที่มีความฝืดมากๆเลยแล้วก็เวลาเหงื่อออกก็ไม่ลื่นนะครับผมรู้สึกว่ายิ่งเหงื่อออกยิ่งหนึบว่ะรู้สึกชอบเหมือนกันฝืดมากนะครับแล้วก็สวิตช์คลิกจุดเด่นของ XM เลยคือสวิตช์คลิกเขาจะแบบแบนๆมากๆเลยไม่มีความโค้งไม่มีความเว้าอะไรเลยก็รู้สึกว่ามันก็น่าจะมีทั้งข้อดีข้อเสียแหละข้อดีก็คือเราจะมีอิสระในการวางนิ้วนะครับนิ้วของเรามันจะไม่ได้ถูกล็อกไว้นะเพราะฉะนั้นเราจะวางนิ้วแบบไหนก็ได้ข้อเสียคิดว่านิ้วของเรามันก็อาจจะไม่ได้มีความมั่นคงเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ได้มีร่องเซาะไว้ล็อกนิ้วเราอ่ะอีกหนึ่งสิ่งที่ชอบคืองานดีไซน์ตำแหน่งของปุ่มต่างๆนะครับคือคลิกซ้ายคลิกขวามันใหญ่อยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็มีความกว้างด้วยคนนิ้วใหญ่อย่างผมชอบมากเลยวางแล้วโคตรเต็มเลยแล้วก็หนึบมากนะครับแล้วก็ backward forward อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆคือเอื้อมนิ้วโป้งนิดเดียวกดได้แล้วแล้วมันก็จะมีความโค้งๆหลบนิ้วโป้งของเราหน่อยเจ๋งอ่ะงานดีไซน์เจ๋งมากนะครับ
เรื่องของรูปทรงตัวแรกผมขอเทียบกับ Lamsu Atlantis ละกันซึ่งเป็นหน้าต่ำท้ายโด่งตัวที่2ที่ผมรู้จักต่อจาก XM นะครับถ้าดูลายเส้นจากโรเชฟตามนี้เลยนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันนะครับความยาวต่างกันประมาณ1มิลแต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยคือความแคบนะครับความแคบครับ XM จะมีความแคบมากกว่า Lamsu จะมีความกว้างมากกว่านะครับก็ถ้าถามว่าตัวไหนจิกได้ดีกว่ากันตัวไหนจับ Aggressive Core ได้ดีกว่ากันก็ต้องตอบว่า XM นะครับแต่ Atlantis ก็จะได้เรื่องของความมั่นคงนะครับเพราะว่าฐานกว้างยิ่งฐานกว้างเท่าไหร่ตัวเมาส์จะมีความมั่นคงมีความนิ่งมากขึ้นนะครับตัวที่2ครับขวัญใจวัยรุ่นอย่าง Kaizona Mercury นะครับแล้วก็ที่อยู่ในมือผมเป็นเวอร์ชัน Ultra นะครับถ้าดูลายเส้นจาก Rollshape ครับก็ต่างกันพอสมควรเลยนะครับเจ้า Mercury ดูจะเหมือนเป็น XM เวอร์ชันย่อส่วนนะครับเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งเหมือนกันแต่ถ้าเกิดดูภาพจริงๆตรงนี้นะโอเคมันเล็กกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีความคอดตรงกลางนิดๆนะครับเพียงแต่ว่ารู้สึก XM จะแคบกว่านิดๆนะครับตรงบริเวณกริปจับอยู่ที่ประมาณ 60.5 นะครับส่วน Mercury อยู่ที่ประมาณ 59.2 ผมถือว่าใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับน่าจะมีความเท่าๆกันเลยก็สำหรับผมนะทรงหน้าต่ำท้ายโด่งตัวจบน่าจะเป็น XM ว่ะส่วน Mercury มันเป็นแบบหน้าต่ำท้ายโด่งบัดเจ็ตก็ตัวนี้จะเบากว่านะครับแต่ก็อาจจะแบบมีงานประกอบที่ไม่เนียบเท่า XM นะครับแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีอะไรต่างๆก็ต้องยกให้ XM ละกันแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า XM แตกต่างจากหน้าต่ำท้ายโด่งตัวอื่นๆคือเขาจะเป็นเมาส์ที่ฐานแคบนะครับแล้วก็ด้านบนกว้างคือทรงมันจะมีความเชิดอย่างเงี้ยมันจะมีความทะแยงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกว่ารูปทรงแบบนี้มันจะทำให้เวลาเราจับเราจะยกตัวเมาส์ได้ง่ายมากๆเลยสำหรับคนที่แบบชอบยกเมาส์กระแทกเมาส์ในการเคลื่อนไหวเป้าในการเปลี่ยนเป้าตัวนี้จะยกได้ดีมากๆยกได้ง่ายมากๆวิธีการจับแค่คีบแบบนี้ก็อยู่แล้วอะแค่คีบแบบนี้ก็เต็มไม้เต็มมือแล้วอะซึ่งมันเป็นรูปทรงที่ค่อนข้างจับได้กระชับแล้วก็สบายมากๆนะครับเรื่องของดีไซน์เรื่องของสัดส่วนอะไรต่างๆคนที่มือขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่น่าจะชอบมากนะครับแล้วก็คนที่มีมือขนาดเล็กผมคิดว่าตัวนี้สามารถจับปาล์มกริปได้เหมือนกันคนมือเล็กจับปาล์มกริปได้แน่นอนนะครับตัวเมาส์มีความกว้างพอสมควรแนบได้เต็มแน่นอนนะครับเรื่องรูปทรงผมถือว่าโอเคมากๆก็เวอร์ชัน V2 ครับเขาจะใช้เป็น PIC R3950 แล้วนะครับก็จะเป็นเซนเซอร์ที่เขาจะมีการจูนเพิ่มนะครับโดยวิศวกรของ Ngame Gear นะครับแล้วก็พลังงานสูงสุดอยู่ที่ 4,000 สำหรับผมถือว่าเพียงพอแล้วล่ะส่วนตัวก็ใช้แค่ 1,000 ด้วยซ้ำอีกหนึ่งไฮไลท์ของเมาส์ตัวนี้คือเรื่องของสวิตช์คลิกครับเขาใช้เป็นของเคลนะครับเป็น Mechanical นะครับไม่ใช่ Optical นะซึ่งวิศวกรของ Ngame Gear ครับเขาเลือกใช้ KLGX นะครับแล้วก็ KLGX ตัวนี้เราสามารถเลือกโหมดการใช้งานได้นะครับสามารถคัสตอมโหมดได้ว่าจะเป็นโหมด GX Speed หรือว่าจะเป็น GX Safe นะครับสรุปง่ายๆเลย GX Speed ช่วยให้คลิกไวนะครับ GX Safe ลดอาการดับเบิลคลิกนะครับฟังเสียงคลิกนิดนึงเพื่อนๆสังเกตเสียงนะครับมันจะแบบไวมากสแปมได้ไวมากหนึ่งจุดเด่นเลยคือเรื่องของงานประกอบที่โคตรดีทำให้สวิตช์มีความนิ่งโคตรเลยพีทาวเวลโพสทาวเวลผมรู้สึกว่าแทบไม่มีเลยนิ่งมากไม่โยกแน่นอนนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นสวิตช์ที่ใช้แรงในการคลิกเยอะพอสมควรคือเยอะกว่า Omron Electrical แน่นอน 100% ตัวนี้ใช้แรงในการคลิกเยอะมากมันทำให้สวิตช์มีความนิ่งครับทำให้สวิตช์มีความนิ่งไม่กดเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับซึ่งสิ่งนี้ผมรู้สึกชอบรู้สึกหนักแน่นดีมีความแน่นดีชอบสคอวิวก็โคตรดีตัวนี้ก็เป็นของเคลเหมือนกันเคลดัตพูฟนะครับแบ่งสเต็ปชัดเจนสุดๆนะครับแล้วก็สคอวิวมีความเล็กพอสมควรนะอันนี้บอกก่อนจะมีความเล็กพอสมควรแบ็คเวิร์ดฟอร์เวิร์ดอยู่ในตำแหน่งที่โคตรดีครับก็Ngame Gearครับไม่รองรับการตั้งค่าผ่านเว็บนะครับต้องโหลดลงมานะก็หน้าแรกครับ Basic Setting เลือก Leap of Return นะครับสามารถเลือก 0.7 ได้นะครับเพราะว่าใช้เป็น 3950 แล้วผมก็1ตลอดกาลนะครับ Angle Snapping XY Ripple สามารถเซตแยกได้นะครับแล้วก็นี่เรื่องของ DPI นะครับเซตแยกได้แกน X แกน Y เนาะ Advanced Setting อันนี้ไฮไลท์เลยนะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของ Polling Rate นะครับเขาจะสูงสุดที่ 4,000 แล้วก็สังเกตนะครับ 1,000 จะมี Power Saving ก็คือประหยัดพลังงานนะครับกับไม่ประหยัดพลังงานนะครับถ้าเกิดเรากดไม่ประหยัดพลังงานนะครับเราสามารถเลือก Force Max Sensor APS ได้ก็ตามความเข้าใจของผมคือตัวเมาส์ก็อาจจะมีค่า Latency ที่ต่ำนะครับใช้ความสามารถขั้นสูงสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเซตเป็น power saving ประหยัดพลังงานเราจะไม่สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ motion sync ปรับได้นะครับ slam click filter ก็คือเวลาเรากระแทกตัวเมาส์เวลายกตัวเมาส์แล้วกระแทกตัวเมาส์กับโต๊ะนะครับมันมีโอกาสจะเกิดเรื่องของการ double click ได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาติ๊กตรงนี้ก็จะลดอาการตรงนั้นนะครับแล้วก็ sensor glass mode ตามความเข้าใจของผมน่าจะเป็นเรื่องของการที่แบบเราสามารถใช้ตัวเมาส์กับกระจกได้แต่ไม่แน่ใจว่ารวมถึงแผ่นกระจกด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้ก็ใครใช้งานกับพวกกระจกก็มาติ๊กตรงนี้แล้วกันนะครับ
Sensor Angle Tuning ก็คือสำหรับคนที่ชอบจับเมาส์เอียงๆนะซึ่งก็ไม่แนะนำให้ปรับนะครับไฮไลท์เลยคือตรงนี้ครับคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยเราจะสามารถเลือกโหมดการทำงานได้นะครับว่าจะเอาเป็น GX Speed หรือ GX Safe สรุปง่ายๆเลย GX Speed ก็คือสำหรับคนที่ชอบคลิกไวๆครับตัวเมาส์ก็จะมีค่า latency ที่ต่ำมากๆเมื่อป้อนคำสั่งไวๆนะครับแต่ก็อาจจะเกิดอาการดับเบิลคลิกได้อาจจะนะส่วน GX Safe นะครับก็จะเหมือนเป็นโหมดปลอดภัยนะครับไม่เกิดอาการดับเบิลคลิกแน่นอนนะครับแต่ก็อาจจะคลิกเร็วไม่เท่า GX Speed นะครับซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่า GX Safe กับ Off คล้ายๆกันนะครับใช้อันไหนก็ได้นะครับอันนี้จริงๆซึ่ง GX Speed เราจะเซตเลข debug ตรงนี้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Off นะครับจะสามารถเซตได้ตั้งแต่0ถึง25นะส่วนตัวผมก็ปรับประมาณ 4-5-6 Bottle Mapping Power Setting นะครับก็ทั่วไปครับความรู้สึกในการใช้งานครับผมอยู่กับเมาส์ตัวนี้มานานเหมือนกันเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบรูปทรงนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ Endgame Gear XM ผมใช้มาทุกรุ่นชอบทุกรุ่นนะครับอย่างแรกเลยคือถามว่ามันมีความแตกต่างกับตัวเก่าไหมผมรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่คือรูปทรงมันเหมือนเดิมแล้วแต่เขาใช้เซนเซอร์เป็น 3950 แล้วก็เพิ่มความสามารถบางอย่างเพื่อนๆอาจจะถามว่าถ้าเกิดคนที่มีตัวแรกอยู่แล้วนะครับแล้วจำเป็นต้องซื้อตัวนี้ไหมถ้าถามผมก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าตัวแรกมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยใช้รูปทรงนี้มาก่อนเลยแล้วก็หรือว่าไม่เคยใช้สินค้าของ Endgame Gear มาก่อนเลยผมก็แนะนำให้ซื้ออย่างยิ่งเพราะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับผมให้มันเป็นเมาส์สาย performance ครับเป็นเมาส์สายแข่งขันซึ่งสิ่งนี้ก็แปลกใจสำหรับผมเหมือนกันถ้าเกิดเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Pro Setting นะครับคนที่ใช้เมาส์ XM มีจำนวนน้อยมากๆนะครับในบรรดา Pro Player ทั้งประมาณ 2,000 กว่าคนใช้ประมาณไม่ถึง5คนอันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงเมาส์มันดีนะครับประสิทธิภาพดีรูปทรงดีทุกอย่างดีหมดแต่ Pro Player ใช้งานน้อยมากๆนะครับถ้าเกิดถามตัวผมว่ามันเป็นเมาส์สำหรับแข่งได้เลยเป็นเมาส์สำหรับสายแข่งขันได้เลยสิ่งที่ชอบมากๆเลยอย่างที่บอกไปก็คือเรื่องของรูปทรงมันเป็นต้นตำรับเมาส์ทรงหน้าต่ำท้ายโด่งแล้วก็ด้วยความกว้างความใหญ่ของเขาจุดเด่นเลยคือเขาเป็นเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งที่กว้างนะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับคนมือขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่มากๆอีกเรื่องคืองานประกอบนะครับEndgame Gearแบรนด์จากเยอรมันไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วครับงานประกอบดีวัสดุดีเทคโนโลยีดีวิศวกรเก่งนะครับเพียงแต่ซอฟต์แวร์หน้าตาบ้านๆมากใครที่เหมาะกับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของไซส์มือครับคนที่มือขนาดกลางเป็นขนาดใหญ่เหมาะมากนะครับแล้วก็คนที่กำลังตามหาเมาส์ทรงหน้าต่ำไถโด่งตัวจบสักตัวผมให้ XM2 4K V2 ตัวนี้เป็นตัวจบได้ครับซึ่งเบเพนกวินเขาวางขายนะครับมี2สีคือขาวกับดำนะครับแล้วก็รับประกันศูนย์ภัย1 ปีเต็มนะครับแนะนำนะครับอาจจะจ่ายแพงหน่อยแต่จ่ายแล้วจบคิดว่าก็น่าจะคุ้มแหละถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ